เนาะจะมีแอร์แล้วก็จะมีตัวควบคุม Wi-Fi นะคะเวลาเราอยู่นอกบ้านจะได้เปิดแอร์ให้ได้ส่วนตรงห้องรับแขกก็จะมีที่นอนแอร์ค่ะแล้วก็ห้องน้ำแบบอัตโนมัติอีก1เครื่องอันนี้ก็จะเป็นอาหารสำหรับแมวโตเนาะที่บ้านให้อยู่เนาะแล้วก็เด็กๆกำลังหลับเลยอันนี้เป็นส่วนของในห้องนะคะเป็นที่ให้เด็กๆนอนเนาะวันนี้เรามารีวิว